วัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับเป็นขวดพลาสติกเหลือใช้ที่เราดื่มกินกันแล้วนะครับส่วนมากก็จะนำมาทิ้งขยะกันเป็นภาระของโลกเรานะครับเป็นขยะพลาสติกที่มันล้นจริงๆครับเป็นปริมาณเยอะจริงๆก็คือนำกลับมาใช้งานกันครับเป็นขวดขนาด600มิลลิลิตรครับโอเคครับตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม
สวัสดีทุกท่านกับวันนี้ก็มาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับผมจะนำตัวขวดน้ำมาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดน้ำพลาสติกครับผม